วัสดุที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อมีแรงมากระทำและกลับสู่รูปร่างเดิมเมื่อหยุดแรงกระทำเป็นวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นวัสดุแต่ละชนิดมีสภาพยืดหยุ่นแตกต่างกันวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นมากกว่าจะรับแรงกระทำได้มากกว่าโดยที่วัสดุยังสามารถกลับสู่สภาพเดิม